มีแครอทไฮเปอร์แม็กและเหมือนจะไม่มีตัวบินนะครับผมและเราเห็นอะไรแวบๆมีคุณยอนะครับผมสปายแฟมิลี่ตาถัดมาครับผมโอ้เจออาเนียส่งท้ายครับผมและเป็นทีมหยุด5 วิ3ตัวครับมีกับปะแล้วอาเนียสวัสดีครับมาพบผมเป็นคนชาแนลเล็กเช่นเคยครับผมในเกมไลน์เรนเจอร์นะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนไม่มีชิ่งจัดเลยที่เจ๊น้ำการค้าเพราะไม่ว่าแพ็คจะเล็กจะใหญ่หรือเกมไหนเจ๊น้ำรับเติมให้หมดพร้อมราคาโคตรถูกจ่ายสบายการันตีความน่าเชื่อถือด้วยบริการกว่า 8 ปีจะรอช้าอยู่ใหญ่คิดจะเติมนึกถึงเจ๊น้ำการค้าเท่านั้นมาครับมาพบกันในวันปิดลีก PVP อีกเช่นเคยกับซีรีส์ PVP มาราธอนนั่นเองเนาะในสัปดาห์แรกของโคราโบสปายแฟมิลี่นี้บอกได้เลยว่าเรายังไม่มีตู้กาชาเพิ่มโอกาสมาเลยแม้แต่ครั้งเดียวเนาะเพราะว่า PVP รอบนี้ตัดลีกวันที่ 29 ตอนกลางคืนนะครับผมส่วนตู้กาชาเพิ่มโอกาสมันจะมาปรากฏวันที่ 30 ตอนเวลา 4 ทุ่มนั่นเองนะครับผมทำให้เราลีกระดับท็อปตำนานโดยเฉพาะฝั่งต่างชาตินะครับยังไม่มีการเปิดกาชาตามล่าหาเรนเจอร์ใหม่แต่อย่างใดนั่นเองเนาะโอกาสเจอจะค่อนข้างยากมากๆเลยแต่ก็ยังมีให้เห็นอยู่บ้างนั่นเองนะครับหลักๆมีแต่คนไทยนั่นแหละที่รีบเปิดรีบอยากได้อยากมาลองใช้งานกันนั่นเองต้องทำให้ณวันนี้ผมไม่รู้เราจะได้เจอหรือเปล่าเดี๋ยวเราไป PVP พร้อมกันครับเหลือเวลาไม่ถึง30 นาทีสุดท้ายครับรีบตีเลยดีกว่าตาที่1มีทั้งตัวบินมีทั้งกับปะแต่ยังไม่มีตัวใหม่โน้นและเขามีรอนด้วยนะครับลองดูแล้วกันครับผมจัดกันไปเราก็มีกับปะเหมือนกันไม่ต้องไปกลัวเขานะแต่เกียร์ไม่เต็มเท่าไหร่แต่ยังได้อยู่นะครับมาถึงเขาวิ่งมาอย่างรวดเร็วเราเลยต้องใช้ไอเทมกันก่อนตั้งแต่ต้นเกมครับอย่าไปงกนะครับผมเริ่มต้นด้วยพายุกันก่อนครับนะชิงพื้นที่คืนและเขาพายุกับจังหวะนี้เราแช่แข็งอย่าให้เขากินพื้นที่มาเยอะจนเกินไปไม่งั้นแล้วพายุอันแรกมันจะเสียประโยชน์ไปจากการที่เราใช้เนาะจากนั้นกดอมตะและรีบเคลียร์ฝั่งตรงข้ามให้เกลี้ยงนะครับผมเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับหลังจากนั้นเราจะเริ่มยืนอยู่ได้และเข้าสู่เมตาฝั่งบุกนั่นเองนั่นก็คือเมตายืนไกลนั่นเองนะครับผมนะและก็เขาใช้เทมตอนนี้ไม่ทันแล้วครับผมเพราะฝั่งเขาเกลี้ยงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเหลือแค่เวลาเท่านั้นครับที่จะป้อมแตกเมื่อไหร่นั่นเองเนาะส่วนตัวบินเอาเราไม่ลงแน่นอนครับเพราะว่าบัฟมูลกับปะมีทางคริเนาะทำให้ตัวการบินอย่างซาลี่หมากลุกตีคริได้แรงมากยิ่งขึ้นและกำจัดลงอย่างรวดเร็วนั่นเองเนาะไม่มีทางที่จะมาสะกิดป้อมของเราได้อย่างแน่นอนนั่นเองครับผมและตาแรกก็ชนะไปอย่างง่ายดายครับถัดมาตาที่2ครับผมเริ่มเจอหยุด5 วิผสมปนเปมาบ้างแล้วแต่มีแค่อควาตัวเดียวเท่านั้นครับและเป็นพื้นล้วนฉะนั้นขอเป็นทีมพื้นเหมือนกันเนาะเอาบราวช้างมาช่วยเร่งคอมโบตัดแร่ทำให้ฝั่งตรงข้ามปล่อยตัวช้าลงได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมและสเต็ปเดิมครับผมเราโดนยัดมาฉะนั้นพายุออกไปก่อนเลยครับแม้เขาจะไม่มีเดนจิแต่ว่าขอพื้นที่คืนไว้ก่อนนั่นเองครับยิ่งได้พื้นที่เยอะยิ่งได้เปรียบในยุคนี้ผมแต่ว่าอย่าเร็วจนเกินไปเพราะเดี๋ยวโดนเมตายืนไกลฝั่งรับสวนคืนกลับมาเอานะครับผมแล้วก็รีบใช้ไอเทมจนเกลี้ยงเลยนั่นเองนะครับจากนั้นรีบเคลียร์ให้หมดนะผมถ้าเคลียร์หมดเราโดนสวนแตกยับแน่นอนนะครับแต่ว่าเราเคลียร์หมดไงหยุด5 วิเขามีแค่อควาตัวเดียวมันเลยยังไม่รุนแรงมากมายนะอย่างมากก็3 ถึง 4 ตัวพร้อมกันเท่านั้นนั่นเองครับผมแล้วยังไงดีจังหวะนี้เริ่มหายหมดเหลือแต่ตัวชนแล้วครับผมสำหรับฝั่งตรงข้ามเนาะเห็นแต่เดนจิและอควากันเป็นหลักนั่นเองครับผมส่วนกองหลังหายเกลี้ยงแผงนะครับแม้แต่กับปากก็ไม่ได้ยืนครับผมถ้าเข้าถึงตัวก็หายหมดนะครับผมเรียบร้อยแบบนี้น่าจะปิดจบป้อมได้ไม่ยากเย็นมากนักติดแค่ดื้อด้านเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับผมนี่แหละเป็นไงเห็นไหมตัวละครฝั่งเขาปล่อยตัวไม่ออกเมื่อเจอคอมโบตัดแร่บวกพันหน่วยแบบเร่งความเร็วในเกมบุกครับผมชนะไปอีก1 ตาและตาถัดมาอย่างรวดเร็วมีมาซิลด้วยไม่เจอกันนานแต่ว่าเขาใช้บาวช้างด้วยครับฝั่งตรงข้ามตัดแร่น่าจะติดได้เร็วเหมือนกับที่เราใช้งานกันอยู่เนาะเล่นสเต็ปเดิมครับผมมาถึงช้างเขาวิ่งกันมาอย่างรวดเร็วเหมือนเขาจะไม่มีเดนจิแต่ช้างกระโดดค้ำมาจากโสมบัฟนะครับผมดังนั้นแล้วขอพื้นที่คืนเช่นเคยครับพายุกันก่อนจังหวะนี้บอทกดพายุสวนทันทีฉะนั้นเรารอกดแช่เลยครับผมอย่าให้กินพื้นที่เยอะเฉกเช่นเดิมนะครับสเต็ปเดิมๆและรีบเคลียร์ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมเรายังอั้นอมตะเอาไว้เนาะเพราะว่าเขายังไม่ได้ใช้ไอเทมน้ำแข็งถ้าเขาใช้สวนมาเดี๋ยวเราไม่มีเคาน์เตอร์เอานะครับเลยต้องเก็บไว้นิดนึงเนาะแต่ดูเหมือนว่าเราจะเคลียร์ฝั่งตรงข้ามได้เสร็จเรียบร้อยเพราะเราปล่อยตัวไวไงและช้างมีร่างโคนพลัสนะครับผมทำให้ติดตัดแร่ไวฝั่งตรงข้ามปล่อยตัวไม่ออกเราก็กินเรียบนะครับผมชนะไปและตาถัดมาครับผมเจอจับคู่ซ้อนเลนไม่เห็นฝ่ายตรงข้ามแต่เราต้องตีเพราะต้องการคะแนนเร่งรีบคู
คูณ2นะครับผมเพื่อให้ทันท็อป100และเอาตัวการบินไปเผื่อเพราะเราไม่รู้ว่ามีบินหรือเปล่านั่นเองเนาะไหนดูซิมีแครอทไฮเปอร์แม็กและเหมือนจะไม่มีตัวบินนะครับผมและเราเห็นอะไรแวบๆมีคุณยอนะครับผมสปายแฟมิลี่โอ้โหมีเร็วแบบนี้คนไทยชัวร์ๆนั่นไงว่าและกิวเด็กกุ๊กนะครับผมคุณยอครับโดนสตันไปเรียบร้อยแล้วยังไงดีและโดนทางคริรัวๆแหละยังยืนเฉยทางสกิลก็ยังนิ่งนะครับผมโอ้โหความถึกนี่ต้องยกให้เขาจริงๆนะแต่ว่าแค่ร่างไฮเปอร์แม็กมันไม่พอนะครับผมมันรับดาเมจตุ้มตามในยุคนี้ไม่ไหวครับผมแต่ว่าเรื่องโดนสถานะง่ายนี่ชัดเจนมากๆว่าตันบนหัวติดกันตรึมนะครับแต่ว่ายังคงรับดาเมจได้ดีมากๆและเราไม่ต้องใช้ไอเทมแน่นอนครับผมอยากจะใช้ในลีกตำนานคงต้อง9ดาวแม็กเท่านั้นครับเพื่อเอาเครื่องสุดท้ายมาเล่นแทนเดนจิในฝั่งคอมโบหยุดเวลา5วินั่นเองตาถัดมาผมจะเจออีกไหมโอ้ไม่เจอแล้วนะครับไม่เป็นไรตีแบบนี้ไปก่อนละกันโนน่าจะไหวอยู่ทีมเขาไม่มีตัวเบนฉะนั้นเอาทีมเร่งคอมโบกันไปหน่อยนะครับผมบาวช้างมาเสริมอีกเช่นเคยเลสโกสเต็ปเดิมๆครับผมวิ่งกันออกมาก่อนเลยนะครับและเรากินที่ได้ครึ่งหนึ่งคงยังไม่ต้องรีบใช้ไอเทมพายุนะครับผมและรีบแช่กันไปก่อนเลยครับเพื่อปิดดาเมจต้นเกมโน้ตที่เขาบอทโหดนะครับผมปล่อยตัวมาเยอะเป็นพิเศษนะครับถ้าเกลี้ยงได้เราก็จะเก็บพายุเอาไว้ได้เองครับและเขากดว่าแต่เราต้องกดสวนทันทีครับไม่อย่างนั้นแล้วเราหายเรียบได้ในพริบตาเหมือนกันทับเขือแม้แต่นิดเดียวนะและยังไงดีจังหวะนี้ฝั่งเขาก็ยังกองกันอยู่หน้าบ้านอยู่นะครับผมแอบเสียวๆจะโดนสวนมาหรือเปล่าแต่ฝั่งเรารีบปล่อยมาเยอะครับผมทำให้คอมโบตัดแร่และพันหน่วยติดเรียบร้อยครับดูได้จากป้อมฝ่ายตรงข้ามปล่อยตัวมานิดเดียวเท่านั้นครับผมแปลว่าคอมโบฝั่งเราติดเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมและจากนั้นครับขย่ำหน้าบ้านให้จบนะครับผมเพราะว่าเขาไม่สามารถสร้างกลุ่มได้แล้วนั่นเองครับและชนะไปนั่นเองครับผมและตาถัดมาครับผมอย่างรวดเร็วโอเคไม่มีตัวใหม่ไม่เป็นไรแต่เหมือนจะหยุด5วิหรือเปล่าเมื่อกี้เห็นอะควาแวบๆนะผมรีบตีกันไปหน่อยเลสโกลองดูเลยละกันนะผมเดี๋ยวจะหยุด5วิก็รู้เองแหละนะครับโอ้โหโดดมากินที่แบบนี้สงสัยต้องใช้มุกพายุก่อนแต่ว่าได้อยู่นะสล็อตเราสตันให้อยู่ดีนะครับผมดังนั้นแช่ไปก่อนเลยละกันเพราะตัวโดดข้ามมาเขาตายไปเรียบร้อยอย่างรวดเร็วนะของเขาแช่ขึ้นมาเราอมตะไปครับอย่าไปกวนนะครับผมและพายุบอกได้เลยว่าถ้าไม่ใช้ตอนต้นเก็บเอาไว้นะครับผมใช้ในจังหวะที่สำคัญจริงๆเพราะว่าถ้าใช้ผิดจังหวะนิดเดียวคุณสามารถแพ้ได้ทันทีครับจากการใช้เทมพายุภายหลังนั่นเองนะครับและยังไงเราวิ่งไปกองกันหน้าบ้านน่าจะไหวอยู่ครับผมหยุด5วิเหมือนจะยังไม่ใช่นะเพราะมีอควาตัวเดียวก็เลยติดไม่เยอะและเรากระทืบหายหมดทีมครับผมนะแม้จะโดนตันก็ไม่เป็นไรแต่เขาหายหมดเรียบร้อยแล้วน่าจะการันตีชัยชนะอย่างแน่นอนครับไม่น่าสร้างกลุ่มได้รอดแล้วเนี่ยเพราะว่ากองหลังเรามีกับปะเคลื่องแตงกวากันรัวๆครับผมทำให้ป้อมโดนครีหน้าป้อมโดนครีแล้วป้อมเลื่อนลดอย่างหวบห้าครับผมแบบนี้น่าจะขึ้นอยู่กับเวลาแล้วครับว่าจะแตกเมื่อไหร่ติดเครื่องสุดท้ายเท่านั้นนั่นเองและเรียบร้อยกันไปครับผมชนะไปก่อนอีก1ตาครับและถัดมาครับผมมาเจอคนจากกิลด์ My Family ครับมีตัวบินและคู่เทพกาจากคุตะแต่ไม่มีสปายแฟมิลี่แต่อย่างใดไม่เป็นไรถ้าทางจะเน้นป่วนและยังไม่ได้เปิดกาชาเราเล่นสเต็ปเดิมๆกันไปก่อนนะครับผมและเขาวิ่งมาอย่างรวดเร็วและกระโดดข้ามหลังมาด้วยเอาแล้วไงแบบนี้คงต้องพายุกลับสวนเลยหรือเปล่าแต่อมไว้ก่อนเพราะว่าตัวเดเมจกองหลังเขาตามไม่ทันแต่สุดท้ายต้องกดไว้ก่อนครับผมเพราะว่าเดี๋ยวตัวบินมันกดดันป้อมเราเร็วจนเกินไปท่าทางจะไม่ค่อยดีและเขาติดตันอยู่ผมอมไอเทมไว้แป๊บหนึ่งและค่อยกดแช่นะครับผมเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดและรีบเก็บกวาดฝ่ายตรงข้ามให้เร็วมากที่สุดครับผมหายไปเกินครึ่งทีครับเหลือแต่ตัวชนเป็นหลักและเขาแช่มาเราอมไว้เล็กน้อยตอนที่ดาเมจกำลังจะเติมค่อยกดอมตะแบบนี้นั่นเองและยังไงต่อดีจังหวะนี้เขาน่าจะสร้างกลุ่มลำบากครับแต่ว่ายังสามารถสวนเราได้อยู่เนาะเพราะว่าทางคริก็ยังพอมีเหลืออยู่ครับแล้วก็บอสมืดสล็อตก็ยังคงค้ำให้อยู่และเขากดอมตะเราไม่มีไอเทมไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราเคลียร์ไปเยอะแล้วคอมโบน่าจะเริ่มติดเพราะตัวเขาปล่อยน้อยลงอย่างมากนั่นเองครับผมจังหวะนี้แล้วยังไงดีตัวบินกดดันป้อมเราได้หรือเปล่าเหมือนจะยังไม่ได้ครับผมนะเพราะว่าบัฟคริบวกกับหมากลุกนี่เอาลงแน่นอนนะครับผมบินดุก็บินดุเถิดและเรียบร้อยครับผมนะถึงหน้าบ้านป้อมแตกกันไปและตาถัดมาครับผมจับมาเจอกับคนญี่ปุ่นกันต่อครับมีกับปะอีกแล้วครับท่านและมีรอนป่วนด้วยยังดีนะไม่มีแชมเปญมืดกับตัวบินนะครับไม่งั้นแล้วสู้ยากมากๆครับผมถ้าเจอ3ตัวนี้พร้อมกันแต่รอบนี้เราน่าจะไหวครับไปครับผมนะวิ่งไปสเต็ปเดิมๆครับผมปล่อยเดนจิสัก2ตัวโอ้โหทางครีกับปะเขาแรงว่ะไม่รู้ใส่เกียร์ทางครีเน้นๆหรือเปล่านะเพราะว่าครีทุกดอกตั้งแต่เริ่มเลยนะครับมาถึงพายุไปก่อนเลยเพราะว่ากินที่อย่างรวดเร็วอย่าให้กับปะมาได้พื้นที่เล่นนะครับไม่งั้นเราซวยนะและกดแช่แข็งไปจังหวะที่เขาหายสตันทั้งทีมนะครับผมเพื่อประโยชน์สูงสุดในการใช้
ช้ไอเทมและยังไงดีครับจังหวะนี้กองกำลังฝั่งเขาค่อนข้างที่จะปล่อยออกมาน้อยนะเหมือนฝั่งเราจะปล่อยคอมโบตัดแร่เร็วไปหรือเปล่าแล้วก็ติดพันหน่วยค่อนข้างเร็วนะครับไม่งั้นแล้วน่าจะปล่อยมาได้เยอะกว่านี้ทำให้เราได้เปรียบตั้งแต่เริ่มเลยนะครับผมแล้วก็ชีอองไม่ได้เล่นครับผมตัวลีลาสกิลนานแบบนี้นะเลยหลุดเมตานั่นเองครับผมเราก็เลยไม่เห็นการใช้งานเจ้าชีอองบนลีกตำนานมากเท่าไหร่ในปัจจุบันครับผมและจังหวะนี้ครับรีบยัดป้อมให้แตกไปเลยครับเขาไม่น่าสร้างกลุ่มได้แล้วกดอมตะตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วครับผมนะรอเวลาแพ้อย่างเดียวครับผมคริรัวๆครับป้อมแตกทันทีครับผมจบเกมกันไปจากนั้นตามมาด้วยซ่อนเร้นครับผมก็ต้องรับคำท้าเพื่อคะแนนที่สูงมากขึ้นถึง2เท่าและเอาทีมกันบินไปเผื่อไว้นั่นเองครับผมนะและเล่นตามสเต็ปเดิมๆไหนดูซิฝั่งตรงข้ามเหมือนจะไม่มีบินแล้วก็เหมือนจะไม่มีตัวชนเลยหรือเปล่าเนี่ยมีแต่ตัวยืนไกลๆนะครับผมดังนั้นแล้วเราไม่ต้องใช้พายุเนาะเราคุมพื้นที่ได้กดแช่ไปก่อนเขากดอมตะมาเรากดอมตะสวนเลยทันทีครับเพราะว่าเรายังกำจัดกองกำลังกลุ่มแรกเขาไม่ได้เนาะต้องรีบกำจัดให้ได้ก่อนแม้จะใช้ไอเทมเยอะขนาดไหนก็ตามแต่ครับผมและพอเคลียร์ได้แบบนี้เขาต้องใช้พายุอะไรต่างๆสวนกลับมาแล้วผมแต่ตอนนั้นก็ไม่ทันแล้วเพราะว่าจำนวนตัวเขาปล่อยได้น้อยลงจากการติดคอมโบฝั่งเราแล้วนั่นเองและเรายังเหลือพายุวิ่งสวนกลับไปครับผมนะติดสตันแบบนี้เรารีบเคลียร์กองกำลังที่เขาปล่อยมาจังหวะเมื่อกี้นี้เล็กๆน้อยๆได้ก็น่าจะจบเกมแล้วนั่นเองครับผมเพราะเรามีสล็อตสตันมีอีกหลายตัวช่วยป่วนอยู่นั่นเองครับผมและจากนั้นน่าจะไม่มีปัญหาครับน่าจะชนะได้สบายๆนั่นเองครับผมเรียบร้อยไปและตาถัดมาครับผมเจอคนไทยเจอแชมเปญมืดเจอกับปะเจอรอนเหนื่อยอีกแล้วครับผมยังดีไม่มีตัวบินมาด้วยไม่งั้นจะเหนื่อยมากกว่านี้น่าจะไหวอยู่ครับผมปล่อยตัวไปเลยตามสเต็ปเดิมๆของเรานะครับวิ่งไปกินพื้นที่ได้ครึ่งแมปน่าจะไหวอยู่นะคิดว่าไม่ต้องใช้พายุหรือเปล่าใช้ไว้ก่อนดีกว่านะเพราะว่าฝั่งเราโดนแชมเปญมืดยิงไปเมื่อกี้นี้หายไปนิดหน่อยอยู่เหมือนกันนะครับขอพื้นที่เร็วๆแล้วก็รีบเก็บกวาดกันหน่อยเนาะโถมไอเทมยัดหน้าป้อมไปเลยโชคดีครับผมตานี้บอทไม่ใช้ไอเทมสวนเนาะทำให้เราเคลียร์กลุ่มเขาได้ครับผมและแบบนี้น่าจะไม่มีปัญหาหรือเปล่าโอ้โหใช้พายุจังหวะนี้แอบเสียวๆเหมือนจะโดนสวนหรือเปล่าอย่างดีครับเราเก็บอมตะเอาไว้เมื่อสักครู่นี้แล้วเหมือนเขาโดนสตันอยู่เนาะยังมาเติมทีมไม่ทันครับผมเรากดอมตะไปเลยตอนกำลังจะโดนกับปะคริใส่และเหมือนฝั่งตรงข้ามจะเริ่มยืนไม่อยู่ครับผมเราปล่อยตัวมาเยอะแล้วทำให้เขาติดคอมโบความสามารถปล่อยตัวมาน้อยและเริ่มกำจัดเคลียร์พื้นที่ได้เสร็จเรียบร้อยแบบนี้น่าจะไม่มีปัญหาแม้จะแช่มาน่าจะไหวอยู่นะครับโอเคสตันจากสล็อตลาสแท็กน่าจะช่วยให้ทีมของเรายืนได้อยู่ครับไม่โดนดาเมจเมื่อสักครู่นี้นะและตัวของเรายังปล่อยออกมาเรื่อยๆคอมโบติดกันรัวๆครับผมและเขาปล่อยตัวไม่ออกเป็นที่เรียบร้อยครับผมที่เหลือยัดหน้าป้อมให้แตกเท่านั้นเองครับเรียบร้อยไปชนะไปอีก1ตาครับและจากนั้นเหลือ1นาทีสุดท้ายตาถัดมาครับผมเจออาเนียส่งท้ายครับผมแล้วเป็นทีมหยุด5วิ3ตัวครับมีกับปะแล้วอาเนียเน้นปล่อยตัวไวๆนะครับผมเพราะว่าเน้นลดคูลดาวน์แค่ร่างไฮเปอร์อาจจะยังสู้9ดาวไม่ได้เขาน่าจะเปิดได้มาและลองใช้งานกันเองไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงมาดูพร้อมกันครับผมวันนี้เจอทั้งคุณยอเจอทั้งอาเนียเลยนะในพื้นที่ครึ่งแมปครับผมแต่ว่าโดนพาวเวอร์ทุบไปตายไปก่อนฉะนั้นพายุขอพื้นที่คืนก่อนเลยแล้วกันเนาะแล้วก็ก่อนที่หยุด5วิติดเราต้องรีบกระทืบก่อนนะครับไม่งั้นแล้วเราซวยแน่นอนเพราะกับปากก็โดนหยุด5วิและนี่แค่3ตัวนะครับผมติดไปแล้ว7ตัวครับสำหรับหยุด5วิเอาเรื่องไว้ล่ะแต่เขาโดนสตาร์ทอยู่นะผมเลยอมไอเทมอมตะไว้ก่อนนะครับผมกดช้าๆนิดนึงและยังไงดีครับจังหวะนี้เขายังเหลือเยอะอยู่เพียงแต่ว่าโดนสตาร์ทจากสล็อตเอาไว้ครับผมค้ำให้ทำให้ดาเมจเขาไม่เข้าถึงฝั่งเรามากมายจนเกินไปเนาะแต่ว่าก็เจ็บปวดอยู่เหมือนกันครับผมสร้างกลุ่มค่อนข้างยากต้องหวังพึ่งกับปะเคลียร์กลุ่มหน้าเขาเรียบร้อยนะครับผมและยังไงดีจังหวะนี้ฝั่งเขาเริ่มสร้างกลุ่มได้อยู่บ้างแต่ว่ายังไม่มากพอถ้าทางฝั่งเราจะติดคอมโบพันหน่วยได้เยอะพอสมควรนะผมก็เลยยังปล่อยตัวไม่ได้มากเท่าไหร่ถือว่าสูสีมากครับตานี้และยังไงดีตอนนี้คริกลุ่มหน้าค่อยๆกระดึบไถเข้าไปหน้าบ้านเขาเรียบร้อยโดนเรมมูฟไปสวยงามครับผมเท่ากับว่าเหลือนิดเดียวเท่านั้นครับเราได้เปรียบสุดๆขอบคุณโคนี่สล็อตจริงๆสำหรับตานี้นะโอ้โหทำดีจัดเกือบแพ้แล้วผมตอนติดหยุด5วิทั้งทีมเรียบร้อยครับผมชนะได้อยู่ครับเมื่อเจออาเนียแต่บอกตรงๆไม่รู้สึกเลยว่าเจออาเนียรีเซ็ตลีกเรียบร้อยไม่ทันด้วยครับสำหรับตานี้ PVP วันนี้ตีมันมากๆครับผมทำให้เราไม่รู้เลยว่าจบอันดับเท่าไหร่ทางท็อป100หรือเปล่าไหนดู
สิเที่ยงคืนแล้วครับผมไปรับรูบี้นี่ไง260บี้เท่านั้น106เสียดายมากมาตีช้าไปนิดนึงไม่แล้วน่าจะชนะทันท็อป100ติดตำนานต่อเนื่องอยู่นั่นเองแต่ไม่เป็นไรครับได้อันดับนี้ก็โอเคแล้วพึงพอใจมากๆบทสรุปนะครับผมจากที่เจอคู่เทพสปายแฟมิลี่ไม่ว่าจะเป็นอาเนียหรือยอในร่างไฮเปอร์แม็กเท่านั้นระหว่างไต่ลีกท็อปตำนานนี้ก็ต้องยอมรับกันตามตรงว่ามันยังไม่ไหวนะครับผมต้องรอปั้น9ดาวแม็กโนเพราะว่าปัจจุบันนี้ตัวดาเมจเนี่ยมีทั้งกับปะมีทั้งบอสมืดและมีพาวเวอร์ลดต้านอีกนะครับผมไม่มีทางที่ตัวชนมันจะยืนอยู่รอดได้เลยนะครับผมถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่เน้นปั่นป่วนช่วยนั่นเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องมีเครือกสุดท้ายด้วยนี่ครับแต่ร่างไฮเปอร์มันไม่มีทั้ง2อย่างนั้นไงแล้วก็รอบนี้เหมือนจะโดนสถานะง่ายด้วยครับผมโอกาสได้เล่นค่อนข้างที่จะน้อยโน้ตต้องเน้นปล่อยตัวไวมากกว่านี้ดังนั้นแล้วร่างไฮเปอร์แม็กเอาไม่อยู่ครับผมต้องขึ้นร่าง9ดาวแม็กเพื่อเอาความสามารถเพิ่มและลดคูลดาวน์ให้มากกว่านี้มันถึงจะพอเห็นผลการใช้งานที่ชัดเจนมากกว่านี้ครับณตอนนี้ยังไม่โอเคเท่าไหร่ครับในร่างไฮเปอร์แม็กสำหรับลีกท็อปตำนานนั่นเองเนาะแต่ถ้าลีกอื่นๆใช้ได้ใช้เลยครับเพราะว่าเราเห็นแล้วเนาะว่ายอถึกขนาดไหนเราเห็นอาเนียแล้วนะครับว่าพอป่วนได้ดีแค่ไหนนั่นเองนะครับผมแล้วไว้เราค่อยมารีวิวในร่าง9ดาวแม็กที่สุดของมันละกันนะครับว่าจะใช้งานเป็นอย่างไรก็บ้างแต่ณตอนนี้รอตู้เพิ่มโอกาสกาชากันก่อนเนาะจะได้เห็นกันว่าเหล่าลีกสูงๆเนี่ยจะเริ่มเปิดตาล่าหาและปั้นสูตรมาใช้งานเนี่ยทำให้เมตาเปลี่ยนไปหรือเปล่ากันนั่นเองนะครับผมและก่อนจากลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่องแมคโครน้อยกันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย